การทานยาที่มีผลกับไตค่ะแย่ได้มากๆจนขนาดว่าอาจจะต้องได้รับการฟอกเลือดไตได้ค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับใครๆนะคะที่กลัวการฟอกเลือดไตอยู่แล้วนะคะคนไข้ไตเรื้อรังคนไข้ไตต่างๆนะคะก็พยายามหานะคะว่ายาตัวไหนที่มีผลกับไตกลัวยาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวานยาความดันนะคะคนไข้ก็บางคนพยายามหลีกเลี่ยงนะคะไม่ทานยากลุ่มนี้เพราะว่ากลัวจะมีผลกับไตวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังสำหรับเคสผู้ป่วยจริงนะคะที่จริงแล้วค่าการทำงานของไตไม่ได้แย่มากค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าขาดความรู้ในการดูนะคะว่ายาตัวไหนไม่ควรจะทานค่ะแล้วก็ได้ทานยาตัวนั้นไปจนเกิดเรื่องนะคะในผู้ป่วยรายนี้นะคะก็เป็นผู้ป่วยผู้ชายค่ะอายุประมาณ40กว่าปีนะคะคนไข้ค่ะเป็นไตเรื้อรังอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นระยะไม่ได้เยอะค่ะเคตินินก็ประมาณสัก 1.2 1.4 นะคะก็มารับการตรวจมีรับยาเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะคนไข้ก็ไปออกกำลังกายค่ะก็เหมือนกับออกกำลังกายทุกๆวันนะคะแต่ว่าในวันที่เกิดเรื่องค่ะคนไข้ก็รู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วเหมือนมีปวดเมื่อยเนื้อตัวแบบนี้นะคะก็จะไปซื้อยาทานค่ะปรากฏว่าไปซื้อยาทานแล้วยังไงก็ไม่ทราบนะคะไม่ได้ยากลับมาค่ะก็เลยยังรู้สึกว่ามีปวดเมื่อยเนื้อตัวค่ะก็ไปค้นยาที่บ้านนะคะก็ไปเจอยาของแฟนนะคะก็เจอยาตัวหนึ่งเป็นยาแก้ปวดก็ทานเข้าไปนะคะพอทานเสร็จก็ยังรู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะคะอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังไม่หายค่ะก็เลยงั้นทานต่อละกันก็ทานอย่างเงี้ยติดต่อกันประมาณสัก 2-3 วันนะคะหลังจากนั้นค่ะก็มาสังเกตดูนะคะว่าทำไมถึงปัสสาวะออกน้อยลงคือแทบจะไม่ปัสสาวะเลยนะคะแล้วก็ขาเป็นหน้าแข้งสองข้างแล้วก็หลังเท้าค่ะเริ่มบวมตุยๆหน่อยนึงนะคะก็เลยมาโรงพยาบาลค่ะปรากฏว่าพอมาโรงพยาบาลนะคะค่าการทำงานของไตกระโดดขึ้นแย่ลงชัดเจนนะคะแล้วก็คนไข้มีปัสสาวะไม่ออกค่ะโดยอย่างอื่นยังดูเฉยๆนะคะยังไม่ได้เหนื่อยหอบไม่ได้มีอะไรที่ดูแย่ชัดเจนค่ะโดยถามประวัติแล้วก็หมอก็คิดว่าไม่ได้มีสาเหตุอื่นที่ทำให้ไตแย่ลงนะคะก็ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะแล้วก็ส่งทำอัลตราซาวด์ค่ะว่าดูว่ามีนิ่วหรือมีการอุดตันทางเดินปัสสาวะต่างๆหรือไม่นะคะปรากฏก็ไม่มีสาเหตุเช่นนี้นะคะก็เลยถามประวัติกลับไปค่ะว่าคนไข้ไปทำอะไรมานะคะพอคนไข้เล่าให้ฟังเช่นนี้นะคะหมอก็คิดถึงว่ายาที่คนไข้ทานไปค่ะน่าจะเป็นยาในกลุ่มยาแก้ปวดที่หมอก็เคยพูดบ่อยๆนะคะว่าอาจจะเป็นยากลุ่มเอนเซดหรือเปล่านะคะก็เลยให้คนไข้กับญาติค่ะไปเอายามาดูซิว่ายาที่เขาทานไปใช่ตัวนี้หรือเปล่านะคะก็กลับไปนำยามาให้หมอดูก็ใช่เลยนะคะเป็นตัวยาที่เป็นยาในกลุ่มเอนเซดจริงๆนะคะหมอจะเล่าให้ฟังในลักษณะของเคสเช่นนี้นะคะเป็นเคสที่ไม่ได้เจอน้อยๆนะคะเจอเรื่อยๆเลยค่ะแม้ว่าในคนไข้ที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะคะคนไข้พยายามหาอย่างอื่นทานนะคะอาหารเสริมหายาบำรุงต่างๆมาเพื่อชะลอการเสื่อมของไตรวมทั้งพยายามหลีกเลี่ยงยาบางอย่างใช่ไหมคะยากลุ่มยาเบาหวานยาความดันแต่ด้วยความที่ยังแล้วก็เป็นความเข้าใจที่เหมือนกับไม่ได้เข้าใจไปชัดเจนนะคะว่ายาตัวไหนควรจะทานและยาตัวไหนไม่ควรจะทานนะคะดังนั้นยาที่ควรจะทานค่ะก็ไปหยุดส่วนที่ยังไม่ควรจะทานนะคะก็ไปทานลักษณะเช่นนี้เกิดได้ไม่น้อยนะคะเกิดได้เยอะมากแต่ในเคสตัวอย่างที่หมอเล่าให้ฟังในเคสนี้ค่ะพอดูอาการคนไข้ติดตามไปนะคะปรากฏค่าการทำงานของไตยังไม่ดีขึ้นนะคะคนไข้ไม่ปัสสาวะเลยค่ะสุดท้ายในเคสนี้นะคะหมอตัดสินใจให้คนไข้รับการฟอกเลือดไตค่ะยังมีความโชคดีอยู่นะคะในเคสนี้หมอฟอกเลือดไตแค่ครั้งหรือ2 ครั้งเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็ติดตามดูค่าไตนะคะปรากฏดีขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็สามารถที่จะถอดสายฟอกไตออกได้นะคะแล้วก็ค่าไตเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจนสามารถที่จะกลับไปเป็นค่าการทำงานไตได้ประมาณเท่าเดิมนะคะดังนั้นในเคสนี้ค่ะหมอก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะเป็นเคสจริงเช่นเดิมนะคะก็ในคนไข้ลักษณะนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่พอหมอมาตรวจแต่ละครั้งนะคะคนไข้ก็จะจากค่าเลือดที่เราเคยตรวจแล้วปกติอยู่ดีๆนะคะ
บางคนพอตรวจไปนะคะแล้วค่าเลือดผิดปกติพอถามในรายละเอียดบางทีจะเจอยาลักษณะนี้นะคะพอสั่งหยุดยาโดยส่วนใหญ่สั่งหยุดยาค่ะค่าไตก็จะลงมาเองนะคะแต่ไม่ได้เป็นค่าไตลงเองทุกรายนะคะบางรายต้องไปฟอกเลือดไตนะคะแล้วในบางรายที่หมอจะเล่าให้ฟังคือยิ่งค่าการทำงานของไตแย่ลงเท่าไหร่นะคะเช่นไตเรื้อรังมี5ระยะนะคะ1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะระยะ1คือระยะเริ่มต้นระยะ5คือต้องไปฟอกไตแบบนี้นะคะยิ่งระยะท้ายๆเท่าไหร่ค่ะระยะ4ระยะ5ที่ปริ่มๆว่าหมอจะต้องแนะนำฟอกเลือดไตแล้วค่ะยิ่งถ้าเกิดว่าไปทานยาผิดไปทานยาเป็นยากลุ่มนี้นะคะแล้วต้องได้รับการฟอกเลือดไตค่ะโอกาสที่รับการฟอกเลือดไตเสร็จแล้วจะหยุดฟอกเลือดไม่ได้อันนี้มีค่อนข้างจะสูงนะคะดังนั้นในคนไข้ที่จะรับการฟอกเลือดไตเสร็จแล้วจะรับการฟอกเลือดไตตลอดหรือไม่นะคะอันนี้ขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะหมอเคยทำวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะคะอันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะในวิดีโอที่ชื่อว่าฟอกเลือดไตหยุดฟอกได้ไหมนะคะจากเรื่องเล่าในผู้ป่วยรายนี้นะคะหมอก็สรุปข้อมูลที่สำคัญที่หมอคิดว่าคนไข้ควรจะรู้ค่ะข้อแรกก็คือยาในกลุ่มเอนเซดนะคะจะมีค่อนข้างจะหลายตัวนะคะเวลาดูค่ะหมอเคยเล่าให้ฟังแล้วเช่นกันนะคะอันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะว่ายากลุ่มเอนเซดดูอย่างไรนะคะหมอคิดว่าทั้งคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะรวมทั้งคนไข้กลุ่มอื่นที่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตทั้งคนไข้ที่เป็นเบาหวานคนไข้ที่เป็นความดันค่ะควรจะดูเป็นนะคะว่ายาตัวนี้ดูยังไงนะคะเพราะว่าเป็นยากลุ่มที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะแล้วก็บางคนเช่นในกรณีอย่างนี้นะคะก็คือยืมยาของคนอื่นทานค่ะบางทีคุณหมอสั่งยาให้คนอื่นได้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเขาไตปกติค่ะแต่ถ้าเราไตไม่ปกติยาเนี่ยห้ามเอามาทานรวมกันนะคะโดยที่เราไม่รู้ว่าที่จริงคนอื่นทานได้เราทานไปอาจจะมีความเสี่ยงก็ได้นะคะข้อต่อไปก็คือยาในกลุ่มนี้ค่ะมักจะเกิดผลเสียมักจะเกิดเรื่องในคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่เสี่ยงกับการที่จะมีไตเฉียบพลันอยู่แล้วเช่นเป็นคนไข้ไตเรื้อรังของเรานะคะคนไข้ณขณะนั้นอยู่ในภาวะขาดน้ำค่ะเช่นมีคลื่นไส้อาเจียนมีท้องเสียเยอะนะคะรวมทั้งผู้ป่วยอายุมากค่ะนอกจากนี้นะคะในคนทั่วไปค่ะที่เข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เป็นโรคไตนะคะบางทีที่จริงตัวเองเป็นโรคไตอยู่นะคะแต่ไม่ทราบเพราะว่าโรคไตระยะน้อยๆเนี่ยไม่รู้นะคะข้อที่2ก็คือแม้ว่าท่านจะไม่ได้เป็นโรคไตเลยนะคะเป็นคนปกติเลยการทานยากลุ่มนี้ในขนาดสูงและเป็นระยะเวลานานติดต่อกันเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตเช่นกันนะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์ค่ะแยกแต่ละหมวดหมู่สำหรับผู้ป่วยแต่ละกลุ่มไว้แล้วนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ